ดีครับพอวันน้าวันเท่าได้ครับเด้อมื้อนี้พากันมาหาปูครับมื้อนี้นะครับมากับป่าสวนกับเกษตรครับนี่ครับก็ลองเบิ่งอยู่นะครับวันนี้มีบ่เจอกำลังแง่อยู่นะครับรุ่นกันครับว่าสิได้บ่สิมีบ่มันนั่นอยู่บ่เสร็จโอ้มีฮอดลูกบอลเลย เตะบอลกลางอะไรนี่บ่จบแล้วครับ อะไรของแท้ครับกำมันออกมาแล้วครับกำมันครับยกก็ประเสริฐนะครับเล็กนิดเดียวนี่ครับกำมันออกมาเลยมีตัวครับมีตัวครับมีตัวครับมาแล้วมาแล้วรุ่นกันครับตัวใหญ่บ่ปูเนื้อครับปูทะเลครับปูใหญ่ครับมาแล้วครับงั้นฮะบักใหญ่แล้วครับมันนี่กูนี่เนี่ยครับออกมาแล้วครับปางลงกันไปเสร็จไปยุ่งเลยปางลงนะเนี่ยเฮ้ยได้แล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งแล้วอ้าวขากเลยได้ปูแล้วครับหนึ่งตัวนี่มือล้วนๆเลยครับตกใจมีเยอะปลาอยู่ไหนครับปลาส่วนว่ามีอีกครับนี่ล่ะโอ้แห้งเลยอ้าวดูนี่ครับว่าตัวใหญ่บ่บ่ต่ำเลยว่ะแต่ว่ากูว่ามันมีอยู่แต่ว่ามันบ่ต่ำบ่กล้าจกเนี่ยกดเลยว่ะใส่มือไว้ครับบ่มีครับครับหาปลาปืนครับปืนห้องหกครับปูที่ว่าเขาไปเฮ็ดปูไข่ดองนะครับหกครับหายากอยู่ครับตัวขั้นใดมันได้ตัวใหญ่ครับได้ครับไปรุ่นกันครับไม่ใช่ได้วันในปลาพุ่นละนี่ครับพ่ออีกครับเสิร์ชว่าอาจจะมีครับเดี๋ยวมาแล้วครับกล้ามออกมาแล้วครับงานนี่ครับไตอยู่นี่ครับนี่ครับมันมีถุงมือเตยบ่เฮ้ยนี่ถุงมือนี่ครับงาน
ไปตัวที่2แล้วครับ กระเป๋าสิ มีกล้ามไหมล่ะ นี่มันหนีบอยู่เนี่ย หลุดหมดเลย เอาไม่ออกนะไม่แข็งป้อนเลยว่ะ 2 ตัวแล้วครับไปรุ่นกันต่อครับครับหอยแล้วครับอันนี้ตัวใหญ่ปะนี่ครับปลาปือครับโอ้ปลาสนอยู่ฟังนะบุญเห็นตะเงาบับอยู่ มีไทยบ้างครับเราก็ทีไปหาเพื่อนแล้วนี่ต้องตัวนี้ก่อน ไม่ใช่ มีไปแผล ทีนี้ไม่ใช่ เนี่ยครับนี่ยินเสียงคนขาดละ อยู่แค่นี้มันไม่ยอมขึ้นนี่นี่นี่ นี่นะครับมันขาบเหล็กแล้วครับเดี๋ยวดึงขึ้นมาว่าได้ครับ นี่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ มาออกมาลูกออกมา ออกมา โอ้ตัวเท่าเดิมอ่ะ เนี่ยออกมาครับ ออกมานี่ครับมาแล้วหุ่นหนีบอยู่หุ่นนี่นะครับ พี่ อ๋อกล้ามหักครับมาแล้วครับ สบายช่วยบ่ เอาเลย ปวดนะ ไปเลย หลงอ่ะ นุ่งเท้ากระเป๋าใส่ครับนะครับไปหาปูแล้วครับพ่อกันคลิปหนาครับคลิปนี้เอาไว้สักก่อนนะครับเด้อ หาไม่เจอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับพ่อกันคลิปหนาครับสวัสดีครับ